สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับวันนี้ก็ตามที่มีเสียงเรียกร้องเข้ามาเนาะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับGR86 เพิ่มอีกหน่อยอย่าเพิ่งทิ้งก็จะบอกว่าโปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะคือพอทำไปถึงจุดหนึ่งเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ มันคือกำลังอยู่ตัวละก็เขาเรียกว่าอะไรเสพมันนะ enjoy มันไปก่อนไม่ต้องทำต่อมากก็ใช้ไปก่อนอันนี้ก็เป็นจุดนั้นนะครับพอดีวันนี้ผมก็เลยวันก่อนได้ไปขับรถของพี่หนูชยานินที่เป็นGR86 Rally เนาะคันสีขาวอ่ะแล้วขับในสนามพีระก็ขับแบบรถแรลลี่อ่ะคือเทโค้งศาสตร์ดริฟต์นู่นนี่นั่นทำยางก็พังไปชุดหนึ่งสงสารจังวันนี้ก็เลยโทรคุยกับพี่หนูนินบอกว่าพี่ผมเรามาเทสรถเรา2คน back to back กันดีกว่าระหว่างเซอร์กิตกับแรลลี่แล้วก็มาเล่าความอารมณ์ในการใช้รถของเรา2คนเนี่ยว่ามันต่างกันยังไง GR86 เนี่ยมันเป็นรถที่สนุกอย่างที่เล่าให้ฟังอะเนาะมันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีคือเบาบาลานซ์ดีนะครับเอาไปแต่งแข่งขันในดิสซิปลินไหนก็ได้ในระบบไหนก็สนุกไปหมดอะนะครับจะทางเรียบทางฝุ่นอะไรก็มันไปหมดก็เดี๋ยววันนี้ไปดู2ทางซึ่งเอ็กซ์ตรีมนิดเอ็กซ์ตรีมในที่นี้คือรถทั้งคู่เนี่ยยังเป็นรถถนนอยู่คือยังขับบนถนนได้สบายๆมีแอร์ไม่ใช่รถฟูลเรสแต่ว่าไปคนละแนวเลยคันหนึ่งเป็นทางเรียบเซอร์กิตคันหนึ่งเป็นแรลลี่นะครับก็ต่างกันยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันไปเป็นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Singเอาละครับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผมชยานินเทพาคำนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูรถ GR86 คับคาร์ที่เป็น Rally Spec เป็น Rally Spec ก็ทำเองนะครับไม่ใช่รถโรงงานมีทำเป็น Rally Spec ก็ขับดีนะครับขับใช้งานได้ทุกวันเลยแหละแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสูงอะมันไปไหนก็ได้มันไม่เหมือนรถซิ่งที่จะต้องคอยหยอดเวลาที่จะไปเจอเนินหรืออะไรอันนี้เราก็ไม่ถึงขนาดที่จะวิ่งแบบกระโดดลอยบัมป์ไปได้ตลอดทั้งทางนะครับแต่ว่ามันก็ยังสบายกว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยู่กับรถที่เตี้ยมานานแล้วอะครับตอนนี้ก็อยากอยู่กับรถสูงในตอนนี้เราก็เหมือนกับอยากจะชวนเพื่อนๆมาดูนะครับว่ารถ2คันเนี่ยจะขับเป็นยังไงกันก็เริ่มต้นด้วยการอธิบายของรถผมก่อนนะครับรถผมก็จะเป็นรถที่ยกสูงหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมคุณอู๋จะลงจากหน้าบ้านผมเนี่ยคุณอู๋ก็ต้องค่อยๆหยอดลงนะครับแต่ผมเนี่ยสามารถที่จะไหลลงปื๊ดไปได้เลยคือจริงๆที่อยากได้รถยกสูงก็เพราะที่บ้านเนี่ยมันสูงนะครับแล้วก็เวลาที่รถเตี้ยมันก็จะลำบากแต่พอรถสูงแล้วก็สบายหน่อยไม่ต้องคอยระมัดระวังเยอะแต่ก็ต้องทำใจอยู่กับมันนิดนึงนะครับเพราะรถคันนี้พอยกสูงขึ้นมาเนี่ยโชคด้านหลังลินเส้นมันก็จะมีเสียงหน่อยมันเป็นคาแรคเตอร์ของโชคเขาแต่พอไปวิ่งทางฝุ่นจริงๆมันก็ไม่ได้ยินหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งบนถนนในช่วงแรกๆในช่วงออกตัวนี้ก็จะมีเสียงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เนี้ยพอเริ่มมีสปีดอยู่เกียร์2เกียร์3เป็นต้นไปนะครับมันก็จะเสียงน้อยลงมันก็จะเป็นเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อดูดอากาศมากขึ้นนะครับเนี่ยอย่างมาจังหวะขึ้นสะพานลงสะพานผมเนี่ยก็จะนุ่มนวลกว่ารถที่เตี้ยนะครับเพราะโชคแรลลี่เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการที่จะแอบซอร์บหรือซับแรงกระแทกได้ดีกว่าโชคที่มีทราเวลที่มันสั้นกว่านะครับคือช่วงชักที่มันสั้นกว่า
ก็จะรู้สึกบัมปี้หน่อยระหว่างทางถ้าขับไปรถที่เกาะในแทร็กก็จะรู้สึกได้นะครับว่ารถมันจะบัมปี้แต่ว่าถ้าเกิดอย่างคันนี้ช่วงชักมันยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยเราวิ่งมาเจอสะพานเนี่ยผมก็กดขึ้นหาสะพานลงมามันก็จะค่อนข้างที่จะไม่บัมปี้เหมือนอย่างรถคันข้างๆนะครับอย่างคุณอู๋เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมก็จะสังเกตนะครับว่าเวลาที่ขับอยู่ด้วยกันรถคุณอู๋เนี่ยก็จะรู้สึกว่าพลานเซตหรือแบบแนบไปกับท้องถนนมากกว่ารถผมอาจจะดูลอยๆหน่อยแต่ก็มันก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งในการขับรถนะครับแต่ก็ยังตอบสนองได้ดีคือการที่เราใส่ยางใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปลดขนาดของล้อแม็กลงนะครับรถแรลลี่ก็จะเห็นได้ว่าแม็กเขาอยู่ประมาณ15นิ้ว14นิ้ว15นิ้วคันนี้ก็แม็ก15นิ้วนะครับแต่เราใส่ยางหนาเส้นรอบวงโดยรวมแล้วก็จะเท่ากับรถสเปคของรถที่เขาถูกออกแบบมาจากผู้ผลิตนะครับก็ได้อย่างเสียอย่างเพราะว่ายางแรลลี่เนี่ยมันนอกจากหนาแล้วมันยังมีน้ำหนักที่มากกว่ายางปกติเยอะพอสมควรล้อแม็กของแรลลี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีน้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เอา2อันมารวมกันแล้วเนี่ยช่างกันเนี่ยหนักกว่าล้อสแตนดาร์ดเยอะครับก็เป็นการไปเพิ่มอันสปรังเวทเพราะฉะนั้นเวลาขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะต้องเผื่อเวลาที่เราจะโดดจะลงจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้รู้สึกว่ามันมีอันสปรังเวทที่มันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคอัพก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันก็ได้ฟีลดีครับไม่ได้รู้สึกอะไรมากในการขับขี่ว่าง่ายๆนั่งอยู่ในรถเวลาขับอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่านุ่มนวลกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเวลาออกตัวเนี่ยจะรู้สึกแล้วเวลาออกตัวมันจะไม่เบาไม่ไหลเท่าแต่ว่าวิ่งมีความเร็วไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับมีโมเมนตัมของล้อที่ทำให้ล้อมันก็ยังมีความเหวี่ยงต่อไปนะครับมันก็เวลายกคันเร่งก็ยังไหลอยู่เนี่ยความรู้สึกนั้นก็จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราต้องปรับตัวแต่ก็สนุกครับ driving position เนี่ยสำหรับผมมันก็อยู่ใน position ที่ไม่เตี้ยมากนะครับเพราะว่ารถ GR86 เนี่ยจะเป็นรถที่หน้ายาวถ้าเกิดเราขับแรลลี่เนี่ยเราต้องนั่งสูงกว่ารถเซอร์กิตนิดนึงเราต้องการเห็น visibility ข้างหน้าให้ชัดเจนนะครับเวลาเจอหลุมเจอบ่อเจอขอบถนนขอบทางเนี่ยเราได้มองเห็นชัดแต่ว่าพอรถมันสูงขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็จะไม่ได้รู้สึกเตี้ยมากเมื่อเปรียบเทียบกับรถเซอร์กิตแพ็กเกจทั่วไปนะครับรถเซอร์กิตแพ็กเกจเนี่ยเราอาจจะต้องทั้งรถเตี้ยเพื่อลดG-Force CG นะครับแล้วก็ยังต้องเอาเบาะคนขับให้เตี้ยลงมาอีกนะครับแล้วก็เบาะเซอร์กิตจริงๆเรานั่งหัวเราพ้นพวงมาลัยเราก็ขับได้กันแล้วเราก็จะชินกันแบบนั้นในเวลาขับรถเซอร์กิตแต่ว่ารถแรลลี่นี่เราต้องทำใจนิดนึงต้องนั่งสูงนิดนึงเพื่อให้เห็นข้างหน้าได้ชัดเจนครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเราทำคอนเทนต์แบบนี้กล้องก็ไม่ต้องอันตรายยืดตัวออกมาถ่ายกันแล้วแต่ว่าติดตั้งได้โอ้โหคุณอู๋นี่อุปกรณ์ครบจริงๆผมนับถือครับผมได้มีโอกาสได้ขับรถคุณอู๋ในสนามพีระนะครับต้องบอกว่า GR86 เนี่ยมันเป็นรถที่บาลานซ์ดีจริงๆขับแล้วแบบมีความสุขกับรถมันไม่ได้แรงจนเกินไปไม่ได้แบบแต่เรามีความรู้สึกเราวิ่งในแทร็กนี่เราได้ใช้เต็มคันเร่งตลอดเวลาเลยมันสนุกคือบางทีขับรถแรงๆมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นเนอะเพราะเราใช้คันเร่งได้ไม่เยอะแต่พอรถไม่แรงเนี่ยเราเหมือนเราแบบต้องเลี้ยงให้รอบอยู่สูงใช้คันเร่งได้แล้วเบรกให้ลึกหน่อยคือเบรกก็ดีน้ำหนักเบารถขับสนุกจริงๆครับไม่ผิดหวังเลยฮะขนาดผมยกสูงๆอย่างนี้ผมก็ยังไปวิ่งในพีระมานะครับก็ได้ฟิลอีกฟิลหนึ่งเหมือนกันเวลาเรามาพูดคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่เราก็มานั่งคอมเพลรถกันนะครับระหว่างสเปค2สเปคที่มันแตกต่างกันเนี่ยว่าการขับขี่เป็นยังไงการเข้าโค้งเป็นยังไงระบบเบรกเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือช่วงล่างเป็นยังไงในภาพรวมเนี่ยซึ่ง
ผมดีใจที่แบบพวกเราไม่ได้มานั่งเอาGR86 มาขับคามาแล้วเสร็จแล้วมานั่งที่จะแบบพัฒนาแรงม้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเราทุกคนเหมือนกับพอใจกับไอ้ความสมรรถนะของมันอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอขับขี่ด้วยกันเนี่ยมันสนุกไงมันไม่มีคันไหนคันหนึ่งที่มันแรงเวอร์แบบยังไงก็ไม่มีวันสู้ได้อย่างเงี้ยอันนี้มันก็คือรถมันพอๆกันเวลาไปวิ่งในแทร็กอย่างเงี้ยมันได้คอมเพลกันแบบเหมือนกับ Apple to Apple เลยอะว่ารถยกสูงวิ่งนะอารมณ์ท้ายปัดเป็นอย่างนี้รถสไลด์แบบนี้รถเซอร์กิตแพ็คมาวิ่งอารมณ์เป็นแบบนี้เนี่ยมันคอมเพลกันมานั่งคุยกันมาสลับรถกันขับได้แบบมีความสุขมากๆเลยอะแล้วก็ได้ทดลองกันได้แบบคือมันเหมือนพอมีเพื่อนๆที่เล่นเหมือนกันเนี่ยแล้วต่างคนไม่ใช่แบบใครเล่นแบบไหนก็เล่นเหมือนกันต่างคนก็ต่างมีความชอบแตกต่างกันนะคนนี้ก็ไปโชครุ่นนี้ยี่ห้อนี้ล้อนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เหมือนเราได้เล่นเองอะนะเหมือนเราได้ฟังแล้วเหมือนเราได้เล่นเองอะเหมือนแบบมันสนุกอะแบบถ้าเกิดเราคนเดียวมีรถคันนึงเหมือนเล่นได้6คันใช่ไม่งั้นมันก็เหมือนแบบเราจะมีล้อกี่ชุดอะเราก็ต้องมีล้อทีละชุดไหมอะแต่นี้โอ้โหล้อหลากหลายเลยไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะยางคนละสเปคกันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีครั้งที่แล้วที่ไปขับพีระมายังไม่ได้ถอดเบลต์4 จุดออกนะครับแต่ปกติผมก็จะมีเบลต์ปกติอยู่อะเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายมากเลยในการใช้งานทุกวันแต่เบลต์นี้ก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะมัน4 จุดมันไม่ได้ยึดหว่างขาขึ้นมาก็ยังใช้ได้อะครับอันนี้ก็เป็นผมมีสำหรับรถแข่งผมเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้แข่งเนี่ยผมก็จะใช้เบลต์4 จุดแทนก็ใส่เบลต์ทัชฮิลมีอยู่แล้วก็เลยย้ายรถไปเรื่อยๆครับรถคันไหนมีหูยึดก็ย้ายเบลต์4 จุดไปเพราะผมก็ผ่านอุบัติเหตุมาเยอะนะครับบอกตรงเลยว่าผมไปไหนผมไปกับเบลต์อะคือขอเบลต์ที่ดีไม่งั้นแล้วจะไม่รู้สึกปลอดภัยก็อย่างเงี้ยจะรู้สึกปลอดภัยครับแต่พูดถึงนะยางแรลลี่ไอ้เพลียราลี่ที่ผมใส่อยู่ในคันบอร์เช่ทัชฮิลผมอันแรกอะวิ่งบนถนนได้ยาวเลยเพราะมันเป็นยางทาแม็กแต่พอไปวิ่งในดินนี่ลื่นเลยครับคุมยากเลยรถคุมยากมากับคุณอู๋นี่ผมสบายใจไม่มีผู้กำกับมาคอยสั่งให้ทำนู่นทำนี่นะแล้วมีอะไรแล้วก็คุยกันดีๆก็ได้นะคุณอู๋นะใช่อีดิเตอร์เนี่ยเวลาพูดเนี่ยมันต้องมีการทิกมันจะต้องมีทิกกัดประโยค3 คำไม่ต้องด่า4 คำอ่ะนั่นน่ะสิเป็นอูดูโอนะครับวันนี้อูวินเทจอยู่กับพี่หนูชัยนินท์สวัสดีครับสวัสดีครับมีเสียงเรียกร้องจากแฟนๆมาหลายคนว่าอยากจะดูซีรีส์ GR86 ต่อผมก็ไม่ได้แต่งรถตอนนี้หยุดแต่งก่อนเสพก่อนสิ่งที่แต่งมามันต้องมีจุดอิ่มตัวเพื่อเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่ใส่ไปอ่ะไม่ได้ใส่ไปเรื่อยๆใส่แล้วมันต้องรู้มันคืออะไรใช่ไหมพี่ทีนี้ก็เลยเห็นพี่แต่งเป็นสไตล์แรลลี่ออฟโรดก็เลยอยากจะเอามาคอมเพลกันว่าแต่ละคนเนี่ยไปทางไหนแล้วเป็นยังไงคือผมอ่ะเคยขับรถพี่หนูมาแล้วที่สนามพีระพี่หนูก็เคยขับรถผมมาแล้วแต่เราอ่ะไม่เคยขับบนถนนหลวงก็เลยเมื่อกี้เลยไปลองขับบนถนนหลวงกันมาก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า GR86 เนี่ยมันเป็นรถที่เป็นแพลตฟอร์มที่ดีคือเบาบาลานซ์ดีเครื่องพอสมควรนะครับมันแต่งสนุกไปได้หลายแนวทางมากวันนี้เราอยู่กับพี่หนูชัยนินท์มาฟังพี่หนูดีกว่าว่าพี่ครับผมมาแต่งแนวเซอร์กิตแนวแทร็กใช้ได้ทุกวันของพี่แต่งแนวแรลลี่ครับแรลลี่แล้วก็ใช้ได้ทุกวันเหมือนกันใช้ได้ทุกวันครับมาฟังดีกว่าพี่หนูทำอะไรบ้างครับก็เริ่มต้นจากรถ GR86 อย่างที่คุณอู๋ว่าไปนะครับมันเป็นรถที่แพลตฟอร์มเขามาค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับรถเป็นรถคับคาด้วยนะครับส่วนเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเราไม่ต้องพูดกันเพราะว่าเราจบกันหมดแล้วว่าทุกคนที่ได้รถมาเนี่ยแฮปปี้หมดกับ performance อาจจะไปทวีคให้มันมีเสียงมีอะไรบ้างนิดหน่อยอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของคนรักรถทั่วไปนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มองว่ารถที่ผมวันนี้บ้าผมใช้คำนั้นแล้วกันคือถ้าไม่บ้าคงไม่ทำก็คือว่าเรามีความบ้าเรื่องของรถแรลลี่นะครับทีนี้
ความเชื่อของเราก่อนว่ารถแรลลี่เนี่ยมันสูงมันน่าจะไปไหนก็ได้ มันไม่ต้องระมัดระวังนะครับแต่สิ่งที่จากความเชื่ออันนั้นเนี่ยมันได้ตามมาก็คือความนุ่มนวลอันนี้คือสิ่งที่แถมมามันเป็นของแถมเลยจริงๆว่าสำหรับถนนบ้านเราเนี่ยนะครับมีหลุมมีบ่อมีอะไรต่างๆนานาขับรถต่างจังหวัดก็เจอนะครับขับรถในกรุงเทพก็เจอฝาท่อเจออะไรซึ่งมันก็ถามว่าถ้าเกิดขับรถที่แข็งหน่อยก็อาจจะแบบอึดอัดอายุเยอะแล้วเราก็เลยอยากได้อะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะแบบไปได้ทุกที่โดยที่ไม่ต้องระมัดระวังทีเนี้ยพอมาทำเข้าจริงๆก็มีความกังวลแหละนะครับว่าในความที่ CG มันสูงขึ้นนะครับ Center of Gravity มันสูงขึ้นรถมันจะ handling เป็นอย่างไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณโชคเพราะว่าการที่รถเราสูงขึ้นนะครับอย่างของผมเนี่ยผมอาจจะสูงกว่า geometry ของรถปกติที่จะสูงได้นิดหน่อยนะครับแต่เมื่อกี้ขับตามมาเนี่ยด้วยความที่โปรไฟล์รถมันแบนมากครับพี่คือรู้นะว่าพี่ยกสูงแต่ดูจากข้างหลังมาไม่ได้รู้สึกว่าแบบน่ากลัวเหมือนรถออฟโรดจริงๆที่ตัวรถก็สูงแล้วยกสูงแล้วมีแบกของอีกแล้วเวลานั่นมันรู้สึกมันโครงรถพี่ไม่รู้สึกเลยนะเพราะอย่างของผมเนี่ยก็คือผมเนี่ยความที่ตั้งต้นว่าอยากจะได้โชคที่มันเป็น long stroke ทีนี้ long stroke ที่เราหาได้ในตลาดเนี่ยมันจะยาวเกินกว่า geometry ของรถดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมต้องตามมาคือปีกนกคือผมต้องเปลี่ยนปีกนกตามนะครับเพื่อให้มันยืดได้เพื่อให้มันยืดเพื่อให้มันมี travel ได้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเสียสละเหล็กกันโครงนะครับก็คือต้องถอดเหล็กกันโครงออกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่นี่คือไม่มีเหล็กกันโครงไม่มีเลยครับแต่ในเวลาเดียวกันผมก็มีความเชื่อมั่นในตัวของคนทำก็คือคุณโย YK Motorsport นะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยว่าเขาก็บอกไม่เคยทำรถ86แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนทำโยทำแต่แทร็กเพราะรถผมโยก็เซตใช่แต่ในขณะเดียวกันโยบอกว่าเอาพี่ถ้าพี่มาทรงนี้แล้วผมก็ลองไปกับพี่สักตั้งหนึ่งแต่ว่าข้อจำกัดเนี่ยโยเขาก็จะบอกผมมาหมดนะครับว่าในโชคของแรลลี่เนี่ยพี่มันจะมีเสียงหน่อยนะมันจะมีเสียงเป็นเสียงของวาล์วซึ่งมันเป็นเหล็กนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเป็นรถถนนเนี่ยมันอาจจะไม่มีเสียงตรงนี้แต่รถแรลลี่เนี่ยมันต้องการความแข็งแรงมันก็ต้องมีเสียงบ้างนะมันต้องมีความรู้สึกที่พี่อาจจะต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการขับขี่เพราะพี่จะไม่มีเหล็กกันโครงแล้วนะอะไรเงี้ยผมบอกโยพี่มีความเชื่อในโชคแรลลี่ลินพี่มีความเชื่อในแบรนด์เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็กัดฟันเลยแล้วบอกว่าโยทำเลยพี่ต้องเปลี่ยนปีกนกนะโยเปลี่ยนเลยนะครับแต่พอเราให้โอกาสไปให้กับเขาได้ทำได้เต็มที่เนี่ยผลลัพธ์งานออกมามันก็ดีแต่ถ้าเกิดบอกว่าโยพี่อยากได้โชคอันนี้แต่พี่ไม่ยอมเปลี่ยนปีกนกนะอันนี้ก็คนเล่นรถด้วยกันเนี่ยมันจะรู้ว่ามันก็ไปไม่ได้ถึงลิมิตแหละนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รู้สึกดีนะครับรถก็ได้ความสูงที่เหมาะสมเพราะว่าผมปิดใต้ท้องด้วยผมปิดใต้ท้องทั้งหมดเนี่ยเราก็ลุยได้แหละว่าเราอยากจะไปลุยนะแล้วก็ได้มีโอกาสไปลุยคันนี้ไปลุยที่ไหนมาแล้วบ้างไปลุยที่ไหนมาแล้วส่วนใหญ่ที่ไปลุยเนี่ยก็จะไปที่พนมสารคามเพราะว่าเราก็จะมีแคมป์อยู่ตรงนั้นที่บ้านของพี่สุพจน์กสิกรรมก็ให้โอกาสเรามาเนี่ยให้ผมมีรถแรลลี่มีรถอะไรอยากจะไปเทสอยากไปขับเนี่ยแกก็ทำทางรอไว้ให้เลยนะครับวันนั้นก็คันนี้ก็ได้มีโอกาสไปลุยได้มีโอกาสไปเทสลองจริงแล้วตอนนั้นตอนทำเสร็จก็ได้ไปลองก็ได้พี่ๆในวงการพี่พจน์ก็ลองคันนี้นะครับแล้วก็ให้ฟีดแบ็กนะครับอาจารย์มอกวิทยาเลิกจันทร์แชมป์ประเทศไทยนี่ก็ลองนะครับแล้วก็พี่ตอนโตโยต้าก็ลองแล้วความรู้สึกในการขับแรลลี่คันนี้คือพี่มีรถแข่งแรลลี่หลายคันพี่มีรถขับหน้าที่เป็น Suzuki Swift พี่มี Porsche Tatil พี่มีคันนี้ความรู้สึกของในแง่ของรถแรลลี่นะไม่เอาว่า86ไปทำแรลลี่รู้สึกไงนะรถแรลลี่อ่ะมันเป็นยังไงเปรียบเทียบกับคันอื่นๆคืออันที่หนึ่งเลยเนี่ยมันคงแบ่งได้ชัดเจนนะของแรลลี่เป็น3ระบบด้วยกันขับหน้าก็ขับวิธีหนึ่งขับหลังก็จะขับอีกวิธีหนึ่งขับเคลื่อนล้อหน้าขับเคลื่อนล้อหลังขับ4ก็จะขับอีกวิธีหนึ่งถูกเราต้องบอกก่อนว่า3แบบเนี้ยมันขับต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณชินขับหน้าคุณจะกระโดดไปขับหลังเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะขับได้ดีนะงั้นขับหลังกับขับหลังคันนี้ความรู้สึกมันเอาจริงๆว่าถ้าเกิดมีคนคิดว่าจะเอาไปทำรถแข่งจริงๆเลยเนี่ยมันไปได้มันไปไหวไหมพี่มันไปได้ครับมันไปได้คือคันนี้
รถบาลานซ์ดี แล้ว รถ ทอร์กมันมาเร็วนะ เครื่อง ใช่ สแตนดาร์ดเนี่ย ใช่ ทอร์กมันมาเร็วมากนะ ใช่ ผมรู้สึกนะ รถผมยังไม่ได้ตัด180เลยนะ โอ้เหรอ ก็ยังแบบคาร์วิ่งได้แบบ อ๋อ 170 กว่าเต็ม อันนี้ ที่แต่เรา อันนี้ ก็ไม่ได้ สแตนดาร์ด ใช้อยู่แล้ จ ว ริงๆ สแตนดาร์ดจริง ๆ เลย ผมไปรีแมปมาแล้ว เครื่องผมเนี่ยคือสแตนดาร์ดล้วนๆไม่ได้ทำอะไรเลยกรองอากาศไม่ได้ทำอะไรเลยท่อไอเสียไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแบบสแตนดาร์ดจริง ๆ เลยมายังไงผมขับอย่างนั้นเลยนะครับแต่ผมจะไปทำช่วงล่าง อ่า นะฮะเบรกล้อ โอเค นะครับซึ่งก็ความโชคดีที่มันเป็นคับคาร์มาเนี่ยปกติรถมาผมจะต้องไปยุ่งกับเบรกอะแต่ อ่า คันนี้ไม่ต้องยุ่งกับเบรกเลยเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกอย่างเดียวกับจานเบรก เบรก เริ่ม ที่เปลี่ยนเบรกอะไรบ้างเบรก เบรกเนี่ยคือโดยปกติรถทั่วไปเนี่ยผมก็จะต้องมองถึงคาลิปเปอร์นะ ถูก แต่ว่าพอมันเป็นคับคาร์เนี่ยคาลิปเปอร์ที่ให้มาเนี่ยผมว่ามันดีแล้ว และอีกอย่างหนึ่งไซส์มันสำหรับที่จะใส่ได้กับล้อ15ผมพอดีเลยนะครับ คือถ้าไปอัปเกรดเยอะเนี่ ใช่ ยมัน ไป จะ อัพมันจะใส่ล้อไม่ได้ มันจะไปเป็นแรลลี่ไม่ได้เพราะแรลลี่ ใช่ นี่ต้องรอ15เพราะยางมันมีเท่านี้ ใช่ อ่า ทีเนี้ยก็เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกกับจานเบรก ครับ แล้วก็จบเลยพอเลย อ่า นะครับ ของเอเลสใช่ไหมของพี่ ของ ร เอ ถ เล พี่ สครับ อ่า เอเลส ทีนี้เราเบรกละช่วงล่างพี่ใส่โชคโอลิน ใช่ พวกอาร์มปีกนกทั้งหลายคาสโก้แหละ ไม่ใช่ครับจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งจากอเมริกา อ๋อ เผอิญว่าแพลตฟอร์มของ GT86 กับ GR86 เนี่ย geometry ของช่วงล่างเนี่ยมันใส่ได้ จะไปหาของแต่ง GR86 มันหาไม่ได้ ก็เลยต้องเอา GT86 เอาของ GT86 ซึ่งเขาทำไว้สำหรับเป็นอาร์มสำหรับรถแรลลี่ อ๋อ คือ ครบ เรา ชุดเลย คือมันเหมือนกับ ยี่ห้ออะไรพี่ของอเมริกายี่ห้ออะไร เดี๋ยว มี ต้ ค อน งถาม เนี่ย ต้องถามโยในวงการแรลลี่เนี่ยมันไม่เหมือนวงการเรซิ่งพอเป็นเรซิ่งเนี่ยเราสามารถดูในเว็บได้มันมีข้อมูลให้เราดูเยอะ แต่พอเป็นแรลลี่ปุ๊บนี่มันหาดูยากอ่ะ คือมันเป็นข้อมูลทีมแข่งนะ ใช่ คือมันไม่ค่อยมีคนทำรถแรลลี่แอมเบอร์แล้วมาโชว์กัน ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นทีมแข่งแล้วเขาก็จะเป็นแบบเป็นซีเครตของเป็น ใช่ ซีเครตอินกริเดียนเขาอ่ะคือถ้าเขาออกมาเปิดเผยคู่แข่งก็ตามทันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับโย ได้เพราะอย่างโยเนี่ยเขาก็อยู่ในวงการเขาก็ไปคุยกับทีมแข่งก็แนะนำโยก็ไปซื้อมา อ่า คืออย่างของผมเนี่ยเราก็ต้องซื้อยกชุดปีกนกหน้าหลัง แต่มาใช้จริงๆเนี่ยข้างหน้าใช้ของเดิมได้ ข้างหลังเปลี่ยนใหม่ เพราะมันจะมี trouble หน่อย สำหรับผมเนี่ยรถผมอยากมีอะไหล่อะเวลาสมมติเราเอาไปวิ่งเราไปซ้อมแรลลี่หรืออะไรก็ตามถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาอยู่แล้ว เรามีอะไรเปลี่ยนเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันซื้อใช้ของสแตนดาร์ดได้ผมก็อยากใช้ของสแตนดาร์ด ทีนี้ช่วงล่างแล้วก็มีกันแข้ง ครับ กันกระแทกใต้ข้างหน้า ครับ ข้างหลัง ฮะ อันนี้ก็ของ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูที่รถได้ อันนี้ เพ ของ ราะว่า Coupling ป่ะ เพราะว่ามันจะเป็นยี่ห้อที่เขาทำให้กับ GR86 GT86 แล้วเขาเพิ่งมาทำให้ GR86 อ๋อ แต่ว่าเขาเน้นทำให้กับYaris GR Yaris อ๋อ นะครับมันก็จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอันเนี้ย คัพลิงนะ ฮะ ชื่อคัพลิงอะไรใช่ไหม ไม่ใช่เดี๋ยว ที่ส่งให้ป่ะ เดี๋ยวต้องไปดูที่รถอะจำไม่ได้ ก็มีกันแข้งเกียร์เต้พี่ไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่เลยครับ เพราะว่าคับคาร์เนี่ยมันมาข้างหลังเป็น limited slip differential มาอยู่แล้ว ครับคาร์เนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่ามีเต้นมาแล้ว มี ออยล์คูลเลอร์ในเครื่องมาแล้ว ออยเครื่องออยเกียร์มาแล้ว โรเคสมาแล้วก็ปลอดภัย โลเคสมาแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะสำหรับผมคันนี้ผมตั้งใจที่อยากจะเป็นรถดูทางนะครับเวลาเราไปแข่งแรลลี่เนี่ยเราก็จะมีรถกึ่งออฟโรดเนี่ยกึ่งแรลลี่ไม่ได้เป็นต้องเป็นฟูลแรลลี่จ๋าเนี่ยแต่เป็นรถไว้ดูทางเพราะดูทางมันดูใช้ความเร็วแค่ไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวอธิบายก่อนคำว่ารถดูทางเนี่ยคือเวลาแข่งแรลลี่ในแต่ละสเตจเนี่ยคือมันก็ไม่ถึงกับแบบโอ้โหไปแล้วไม่เคยเห็นอะไรเลยแล้วก็ไปลุยกัน ไม่ ถูกไหมพี่มันจะเขาจะอนุญาตให้มีช่วงหนึ่งให้พี่เอารถธรรมดาเนี่ยเข้าไปขับเพื่อจะดูทำมาร์คเส้นทาง ใช่ มีหลุมมีบ่อมีกระโดดตรงไหนเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวมากเลี้ยวน้อย ใช่ อะไรอย่างนี้ คือ อัน อย่าง นี้คือรถดูทาง อย่างเวลาการแข่งขันแรลลี่ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะแตกต่างไปจากในอดีตแล้วในอดีตอาจจะแบบหลับตาแล้วเข้าไปถึงไปขับเลยนะครับแล้วก็อาศัยเพสโน้ตที่เขาให้มานะครับแต่แรลลี่เนี่ยก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆณปัจจุบันเนี้ยเขาก็จะมีเพสโน้ตให้เรามาเบื้องต้น เช่นแยกใหญ่ขวาซ้ายไปทางไหน จะได้ไม่หลง นะครับแต่ว่าเขาจะไม่บอกว่าขวาเท่าไหร่อย่างแรลลี่ก็จะมีขวา1ขวา2ขวา3ขวา4ขวา5อันเนี้ยไม่ต้องตกใจถ้าตัวเลขมากแปลว่าโค้งกว้างตัวเลขน้อยแปลว่าโค้งแคบ
แล้วถ้าเกิด 90 องศาเขาเรียกขวา ก็คือ 90 เลย 3 90เนี่ย3คือจุดกึ่งกลาง อ๋อคือจริงๆอ่ะผมก็มานะครับแต่ว่าคุณหนูเขาไม่ให้ผมบอกนะ EP นี้เพราะเขาบอกว่าผมไม่มีรถจริงๆผมมานะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำงานนี่ผมยังนั่งคุยกับคุณชัยนินอยู่เลยโอเคครับไปคุยกันต่อก็ได้ไปเด้อ อ้าวใครเนี่ย เอ้ย มาไงเนี่ย ตกใจหมดเลยอ่ะ เขาจะมาดูรถกันพี่มาใหม่เนี่ย กูมาเป็น แล้วผมนึกว่าเดี๋ยวนี้เป็นหนูอูดูโอ จะชิ้นจะเตะกันออกไปไม่ได้ อ้าว อะไรอะ ขอนิดนึงไง คืนกูไม่มีกูต้องมาเสือก โอเค มาเสือกมาเสือก เดี๋ยวเนี่ยเราจะมาดูรถกันว่าเมื่อกี้เราคุยกันอยู่ว่ารถคันนี้พี่หนูนินทำมาทำไมทำอะไรแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่หนูนินใช้เป็นรถดูทาง ใช่ รถดูทางคืออะไรให้พี่หนูนินอธิบายก่อนไปดูรถกัน ได้ครับ นี่ก็คือให้มาดู 2 แบบ คือก่อน แต่ง ก่อน สไตล์ ที่จะเดินไปไกลอะนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าจุดสำคัญของรถดูทางเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันข้างใต้ของรถนะครับ ตั้งแต่ คือ แทง แป๊บหนึ่งพี่ น้ำมันเครื่องขึ้นมา แป๊บหนึ่ง เครื่อง คนไม่แข่งแรลลี่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ สมัยเนี้ยเวลาแข่งแรลลี่เนี่ยมันจะเป็น special stage คือเข้าไป ใช่ ขับลุยปุ๊บแต่เขาจะให้โพยพี่มาเบื้องต้นก่อนไกล ถูก ก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหน แต่ว่า ครับ เราต้องไปทำโน้ตเอง ใช่ครับ ว่าเลี้ยวไอ้เลี้ยวอะพี่เวลาเขาบอกแรลลี่เลี้ยวหนึ่งเบอร์เลี้ยวหนึ่งที่สองอะไรคืออะไรพี่ โอเค เริ่มต้นอย่างนี้เราให้นึกถึงเลข 1 2 3 4 5 นะครับ จะเห็นได้ว่า3เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง ครับ นะครับ มันจะมี 4 ก็คือว่าอะไรที่เกิน90 องศาเป็นต้นไปนะครับ มันจะเป็นเริ่มเป็น 4 แล้ว ก็คือส คื ปี อ ด เลี้ยวเย ก็ อะ จะสูงขึ้นเลี้ยวน้อย เอาเลี้ยวน้อย เอาเหรอ อ่า คือยิ่งเบอร์ยิ่งสูง เบอร์ยิ่งสูง เลี้ เลี้ ย ยว วยิ่งน้อย ยิ่งเร็ว อย่างขวา 5 เนี่ย เร็วเต็มเลย เร็วแบบเดินคันเร่งเต็มมิดเลย อ่า อย่างเงี้ย flat out นะครับ แต่ถ้าเกิดพอมาถึง 3 ปุ๊บ เราต้องระวังนะ เพราะมันจะเป็นโค้งหักศอก อ๋อ พอมา 2 ปุ๊บเนี่ยคือมันจะหักมากกว่า 90 องศาแล้ว เป็นเหมือนตัวเค ใช่ มันจะเหมือนกับ แล้วถ้าหนึ่ เห็ ง นไหม นี่คืออะไรยูเทิร์น ถ้า1เนี่ยมันก็จะเยอะกว่า 2 แต่ยังไม่ถึงยูเทิร์นเพราะยูเทิร์นเขาเรียกยูเลย อยู่เลย นะฮะ เอ้ย ซึ่ง ความรู้ใหม่ ซึ่งเวลาที่เข้าไปทำแมปพวกเนี้ยในแทร็กที่จะใช้แข่ง ใช่ ในรูทที่จะใช้แข่ง ครับ เขาไม่ให้เอารถแข่งเข้าไป ไม่ให้ค เขา รับ จะให้เอารถอื่นเข้าไป เขาจะให้คือการเอารถแข่งเข้าไปเนี่ยอันที่ 1เขากลัวทางพัง อ่า นะครับไปขับเร็ว แล้วก็ถ้าเกิดเอารถธรรมดาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะจำกัดสปีดอยู่ที่ไม่ให้เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้คลานให้คลาน ก็คือแบบเหมือนขับไปดูทางจริง ๆ คือถ้าคุณไปขับเร็วอ่ะคุณก็จำอะไรไม่ได้ แต่คุณไปขับช้าเนี่ยคุณไปดูทางไปดูละเอียด อย่างเช่นโค้งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเนเขาขานเนี่ยหรือโคดไดเวอร์เขาขานเนี่ยเขาจะบอกว่าขวา 3 ต่อซ้าย 4 ต่อขวา 5 ต่อซ้าย 2 ระวังยูเทิร์น เราก็จะรู้ว่าเราจะสปีด ใช่ รถเราจะเรียงเข้ามายังไง เขา ใช่ บอกล่วงหน้านานไหมเพราะกูจำไม่ได้ เขาจะบอกล่วงหน้าแบบเดี๋ยวนั้นนะครับ สมมุติกำลังจะถึงขวา 3 แล้วเนี่ยเขาก็อีกสัก 300 เมตร 200 เมตร 100 เมตร ขวา 3 อ๋อเขาจะขาน ใช่เขาจะขานเป็นระยะ แต่ตอนหลังเนี่ยผมจะไม่เอาละ 300 เมตร เพราะมันไกลเกินลืม ความจำสั้นครับผมก็จะบอกว่าพี่กรณ์หรือโจ๊กเอา 200 เมตรพอ 200 เมตร 100 เมตร 50 เมตร ผมก็จะขยับเข้ามาใกล้ อันนี้แล้วแต่เพราะว่าอย่างนักแข่งบางคนเนี่ยเขาเอา100 เมตร พอ 100 เมตรเนี่ยมันมักจะเห็นแล้วไงว่าโค้งจะเป็นยังไงถูกไหมครับเขาก็จะแต่งตัวของเข้าไปเอง แต่ของผมเนี่ยผมเอา 50 เมตร เพราะว่าผมอยากจะชัวร์ผมก็คือ ย้ำอีกสัก ขาน ที ต้องย้ำให้ผมตอน 50 เมตร อัน ด้วย นี้ก็เป็น preference ของแต่ละคน แล้วแต่ใช่ ทีนี้ ครับ รถที่จะเอาเข้าไปดูเนี่ยกลับมาที่รถก่อนรถที่จะเข้าไปดูเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าออฟโรดได้พอสมควร ใช่ครับ อาจจะไม่แต่จริงๆคันนี้มันก็รถแข่งแล้วล่ะพี่ก็โกงเขานิดๆแหละเอาคันนี้เข้าไปดูอะ ไม่ผมเอาไปดูเนี่ยมันอย่างน้อยเนี่ยผมอะพื้นฐานคือขับรถขับหลัง ครับ ใช่ไหมครับปอร์เช่เนี่ย อารมณ์ ป็น ก็จะเหมือนกัน คือเราอยากได้อารมณ์เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเข้าไปเนี่ย เอากระบะไปดูเนี้ย นิดนึงขอลองนิดนึงแต่ความเร็วไม่เกิน 60 มันก็สไลด์ได้นิดนึง เราก็รู้สไลด์แค่นี้นะโค้งต่อเนี่ยมันเอารถอยู่ พื้น ใช่ ผิวพอมันดู ใช่ แค่เส้นเลี้ยวมันไม่พอมันไม่ได้ความ ถู สู ก ง เราต้องรู้ฟิลด้วยรู้ อ่า จังหวะการโยนด้วยรู้สปีดการเข้าโค้งด้วยอย่างเงี้ยครับ ชุดยกอะไรครับ
อันเนี้ยคือจริงๆแล้วชุดยกของ GR86 ยังไม่มีใครทำนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือว่า GT86 เนี่ย geometry ข้างล่างอ่ะมันเหมือนกัน GT86 คือรุ่นก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมแข่งในยุโรปที่เขาใช้กันในอเมริกาที่เขาใช้กันเนี่ยเขาก็จะพัฒนาของ GT86 นะครับ เดี๋ยวนะพี่คืออีพิเต้นน่ะมันเพิ่งมา อืม เราพูดไปหมดละทีเนี้ยมาสายรอบเนี้ยมาสายถอยไป มันไม่ได้มาสายมึงนัดกันเช้า อ๋อครับผมผิดครับ เนี่ยครับเวลาผมมาแบบสาย 5 นาทีอย่างเงี้ยพี่เต้นก็จะเล่นแบบนู่นนี่นั่นนะ อืม แต่แบบอย่างเงี้ยฟังไม่เป็นไร ก่อนที่แต่คอยนัดกันบ่ายโมงไอสัตว์บ่ายสองเดินเข้ามา แล้วมันติดแล้วมันติดตั้งชั่วโมงเลยนะสาย นี่เมื่อวานเราไปเปลี่ยนนาฬิกากันมาที่งานแท็กคอยเออร์ เอ้ยอันนี้เลยนี่ใส่ไหม เปล่านี่ Apple แต่ไม่เป็นไรได้อยู่คือกัน นี่มันก็สวยนะเนี่ย แน่นอน เอ้าแล้วอันนี้ มันดู ไม่สวยเหรอ clean มันดู clean เอาลงก็ได้ มันดูคลีนนี่มันดู เมื่อวาน คลีน ใส่มา อันนี้มันดูคลีน ใช่ไม่ผมเป็นคนเหงื่อเยอะ อันนี้มันดูคลีนเนี่ยฮะ ว่ะอันนี้เป็นโมนาโค เชื่อตัดเข้าโฆษณาเฉยเนียนมาก รุ่นแมทบาสเตน อ่ะเดี๋ยวมาคุยแล้วต่อทีนี้อันเนี้ยที่เมื่อกี้เราคุยกันบอกว่ามันต้องมีกัน ใช่ พวกเศษหิน กันกระแท เศษ ก อะไรกระแทกไม่ให้ ใช่ครับ ขังน้ำมันเครื่อง ใช่ สียหย เพราะเวลาเราวิ่งมาเราลงเนินหรืออะไรก็ตามโอกาสที่มันจะบัมป์แล้วก็ไปกระแทกอะ นิดก็มีเหมือนกัน ใช่ครับ โอเคก็มีหูลาก ใช่ค อั รับ นี้ที่เห็นชัดเจน หูลากเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเพราะว่า เผื่อติด ถึงจะเป็นรถดูทางก็ตามเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มี พี่ โอ เต้น กาส มัน ติด ไปเลยเหรอพี่เฮ้ย ไปแล้ว เชี่ยอะไรวะ บอกว่าไปหาเพื่อนก่อน โอเคเอาต่ออ่ะ ก็หูลากเนี่ยหน้าหลังเนี่ยสำคัญนะครับ คนอื่นอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ของผมเนี่ยผมก็กันเหนียวไว้ก่อนเพราะบางทีเราเฟ้อฟ้าไง เราก็จะไม่เสียเวลา ลงทรายปุ๊บแล้วติดอย่างเงี้ย อ๋อโอเค เราก็ง่ายรถเขาก็มาลากเราขึ้นได้เลย อันนี้ ะครับ เป็นแม็กเรย์ข ใช่ อง ครับ Rally Spec ถูกครับ ก็จะหนักและ หนัก แข็งเพราะมันต้องแข็งแรงมาก ใช่ มันต้องแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเขาก็จะมากกว่าล้อปกติ เดี๋ยวนะ อันนี้คือแม็ก15 นิ้ว ใช่ครับ คนชอบถามผมพูดไปเลยยางเนี่ย215 60 15 เป็น ใช่ค ยา รั ง บ เป็นยางแรลลี่เลย คือยางเนี่ยปกติของแรลลี่เนี่ยเขาจะอยู่ไซส์195 205 215 ครับ มันจะอยู่ประมาณ3ไซส์นี้ แต่เผอิญว่าแม็กเป็นแม็กเรย์ซึ่งมัน 7.5 นิ้ว อ๋อโอเค นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ยาง อ๋อ 215 แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างรถแข่ง Porsche ผมเนี่ยผมใส่ยาง 205 เพราะว่าหน้าแคบกว่า ใช่หน้าแคบกว่า อ๋อ แม็ก7นิ้ว ครับ ครับแล้ว ก็ ก็ ยกสูงมีบังโคลน ใช่ อันเนี้ย อ่า ข้อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่คนชอบนะครับ สวยไม่สวย แต่สำหรับผมเนี่ยมันคือตัวกันหินดีดนะครับ มันจะดีดทั้งหน้าและหลังรถ ถ้าไม่มีเนี่ยสีรถก็จะ เละเทะ เละเทะเลยนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ยางใช่ไหมพี่ มันเป็นเหมือนซิลิโคน มัน ที่แบบ เป็นใช่มันเป็นซิลิ ค โคน น อันเนี้ยมันคุณอู๋มันจะมีบริษัทอยู่ที่ญี่ปุ่นชื่อ Dash นะครับ ซึ่งทำให้ครั้งของพี่ด้วย Dash เนี่ยจะทำกันแคร้งจะทำยางกันโคลนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาทำให้ GR Yaris เป็นรถแข่ง Dash เนี่ยจะเป็นสำนักของญี่ปุ่น ซึ่งผมมองว่าเรารถโตโยต้านะ เราก็ควรจะใช้ให้มันถูก มันมี สำ ข นั อก งอังกฤษมันมีของอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอย่างของ Porsche ผมก็ใช้ของทัตทิวใช่ไหมครับ แต่อย่างอันเนี้ยผมก็มองว่าเราก็อยากจะใช้ของญี่ปุ่น แต่ไหนๆพี่พูดเรื่องทัชฮิลแล้วเนี่ย คันเนี้ยพี่ใส่เบลต์4 จุดของทัชฮิล ใช่ ใช่ไหม ก็คือข้อดีของการมีเบลต์ผมใช้อย่างนี้ เวลาเราไปขับ ไม่ว่าจะเป็นขับบนถนน ขับท่องเที่ยวหรือไปขับดูทางแรลลี่ หรือจะไปวิ่งทางออฟโรดเนี่ย ตัวเราต้องอยู่กับรถครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอ้เบลต์ธรรมดาเนี่ยผมไม่มีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยเพียงพอ ผมไปไหนเนี่ยผมจะถอดเบลต์ไปด้วย คืออันเนี้ยมันจะเป็นเบลต์สแปร์ที่ผมได้มาจากทัตทิวมันจะเป็นเบลต์แบบ 4 จุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันสะดวกไงสำหรับผมมองว่าขอให้ตัวเองกระชับอยู่ติดกระเบาะเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ยังปลอดภัยนะครับก็จะใช้เบลต์ แล้วก็เบาะก็เป็นบัคเก็ตซีทของบริด ใช่ครับ เพื่อให้กระชับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ก็ ไม่ใช่โลแม อันนี้เป็นเซตยะ ลิมิเต็ดดิชั่น เป็น limited edition เขาก็เป็น Drift King อะเนาะ ใช่ แล้วเขาก็เกิดมากับรถเต้าหู้รถขายเต้าหู้ไง อ่า เขาก็อยู่กับ Toyota อยู่กับโตโยต้า86 มาตั้งนานแล้ว ก็มีสตอรี่นิดนึง มันมีสตอรี่นิดนึงผมก็แบบพอเบาะรุ่นนี้ออกมาผมก็ซื้อมาคู่หนึ่งแต่ใส่ข้างเดียว
คันนี้พี่ก็ใช้ตามความจำเป็นเลยนะ คือพวงมาลัย เดิมๆเลยครับ กียร์อะไรคือเดิมๆหมด ใช่ครับ คือเน้นทน ใช่ ไปดูทาง แต่รถคันนี้ก็ขับคาจะไม่มีแอร์ ถูก ใช่ไหมครับ ขัแล้ว มันก็เลยดีเลยมันเป็นที่ติดโทรศัพท์ผมได้ดีเลย อ๋อ ผมก็ โอเค ก็ไว้วางโทรศัพท์ตรงนี้ โอเค นะครับแล้วก็แอร์ก็ใช้ช่องกลางอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไอ้เส้นคาดผมก็ถอดออกเพราะว่าขึ้นลงลำบาก ท้ายรถของ ครับ พี่ก็มีหูลากเหมือนกัน ใช่ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีมัดแฟลปเหมือนกัน ใช่ครับ แต่ที่เจ๋งที่สุด ผมว่าพี่แนวมากคือพี่ไปเต็มก็คือว่าพี่อ่ะใส่ไอ้นี่เลย ใช่ผม ล้อสแปร์ผูก อัน เข้าไป นี้ เลย ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมทางบ้านผมอยากจะขอเวลาของท่านสักประมาณ 30 วินาทีอธิบายเรื่องของยางนิดนึงนะครับ หมดแล้วพี่ ยางเนี่ย ถ้ายางที่มาใหม่ๆนะครับมันจะมีดอกยางออกมาอย่างนี้แล้ว โอ้ ก็ พี่เราข้าม ยาง เราข้าม นก็ เถอะ จะเนียนสวยนะค เรา รับ ข้าม แต่ ข้าม กรุณาดูยางที่รถผม ข้าม นะครับ ข้ามไป อันนี้ พี่ มา ข้ามไป มาดูยางที่รถผมเนี่ย ข้ามไป อันนี้ขอไฟหน่อยครับคุณหนู ข้ามไป คุณจะเห็นได้ไหมครับว่ายางมันหมดไปหมดแล้ว ข้ามไป อันนี้ก็ฝีมือคุณอู๋นะครับในแทร็กนะครับคือรถคันนี้คุณอู๋ก็ขับจริง ก็ดริฟต์ก็สไลด์ก็มีความสุขนะครับความสุขของเพื่อนก็คือความสุขของผม ก็วันนั้นเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสจริง ๆ แล้วได้ลองผมได้มีโอกาส สลับกันขับ รถ ใน คุณ พีระ อู๋ในสนามพีระนะครับจะเห็นได้ว่าเราเน้นเรื่องความปลอดภัยการที่เราจะลองรถเนี่ยคุณอู๋ก็บอกว่าจริง ๆ พี่เราไม่ลองบนถนนหลวงนะเราไปลองในแทร็กดีกว่า ซึ่งผมเห็นด้วยผมก็บอกว่าไปเราก็ไปสนามพีระกันผมก็ขับคันนี้ไปก็เดินทางไปอย่างสบายรถยกสูงรถแรลลี่แต่ก็ยังเดินทางสบาย ส่วนคันนี้คุณอู๋ก็เป็นรถแทร็กคาร์อยู่แล้วนะครับ ก็ไปง่ายเลย ก็ไปด้วยกันนะครับก็ได้มีโอกาสสลับกันขับ แล้วก็ได้มีโอกาสลองฟีลลิ่งต่างๆว่ารถสองคันเนี่ยมันเกิดมาเหมือนกัน แต่วันนี้เราแตกต่างกัน เราเลี้ยงมันไม่เหมือนกัน โตมา ถูก ไม่เหมือนกัน ครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพี่รถพี่เนี่ยจริง ๆ ผมเซอร์ไพรส์มากนะว่าตอนแรกจะนึกว่ามันยกสูงมันจะโครงถามว่าโครงนุ่มไหมโครงนุ่มแต่มันอยู่ คือรถมันลีนอะแต่มันอยู่ ครับ คือหมายถึงมันยังเกาะอยู่มันก็ตะกุยกลับมาได้แบบผมก็งงๆว่าเว้ย แต่อันเนี้ยคือถ้าคุณอู๋ทราบว่าผมไม่มีกัน ใน โครง ทั้งหน้าและหลังแล้วเนี่ยมันต้องยกผลประโยชน์ให้กับโชว์ ช่วง จริง คือไม่น่าเชื่อคือวันนั้นที่ขับไม่รู้ว่าไม่มีกันโครง ครับ ก็แค่รู้สึกว่ารถมันสูง ๆครับ แล้วก็บอดี้โรลเยอะ ครับ แต่มันอยู่ ครับ แต่มันยังอยู่ ใช่ วันนี้เพิ่งรู้ว่าโหพี่ไม่มีกันโครงขับได้ขนาด คือ นี้เลยเหรอ คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับรถแรลลี่เนี่ย ครับ มันอาจจะต่างกับรถเซอร์กิตเราต้องการให้มันไม่มีโรลเราต้องการแบบพลานอยู่กับถนนไปตลอดเวลา แต่รถแรลลี่ที่ผมชอบเนี่ยผมแล้วแต่นะครับแต่ละคนตัวโยเองโยเขาชอบรถแข็งแต่ พี่ ผม ชอบ อะ รถให้ ผ มัน มชอบรถนิ่ม ให้มันจิก ผมชอบว่ารถเนี่ยมันให้อาการเราเอียงไปแล้วนะ อ่า แล้วพอมันเอียงสุดเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยเป็นจังหวะที่ผมเดินคันเร่งได้ อ๋อ ผมก็จะใช้พิงแล้วเดิน อ๋อ พิง พิงเดิน แล้วเดินอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่สไตล์ ใช่ แล้วแต่ สไตล์ขับผมจะเป็นเข้าช้าออกเร็ว โอเค มันก็บางคนนี่เขา ก็ส วิ่ ไต ง ล์ เข้า เซอ มา ร์กิต ใช่ นิดๆ ผมยังใช้สไตล์เซอร์กิตอยู่ในการขับ ทีนี้ข้างในพี่ก็จะคืออย่างที่พูดกันคือพี่ไม่ได้เติมเครื่อง ไม่ได้เติม แต่ เลย พี่ ครับ ก็จะมีตัวล้มเพิ่มแคมเบอร์ แล้วก็ ใช่ครับ มีกันโครง ใช่ พี่ก็ ครั จะ บ ใช้ของคัพลิงหมดทั้งคัน ใช่ครับ คัพลิงนี่ก็เป็นยี่ห้อที่ทำให้โตโยต้าที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน ใช่ ก็ทำให้ 86 ให้ยาริส ใช่ครับก็คร่าวๆรถต้องบอกว่าขับคาเดิมๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นโชคไม่ว่าจะเป็นไม่มีกันโครงแล้วปีกนกที่แตกต่าง แต่ที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่ซื้อโชคมาแล้วใส่ได้เลยไงมันต้องมีคนที่มีความรู้เรื่องโชคจ ใช่ ริง คือ ๆที่จะต้องเซตให้โชคนั้นตอบสนองตรงตามที่ เราต้องการ การ คือแต่งรถไม่ยากพี่แต่แต่งแล้วให้ขับดีมันยาก ใช่ มันต้องคือคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมซื้อมาใส่ทำไมต้องคิดค่าติดตั้งแพง คือมันไม่ใช่แค่ค่าขันน็อตอ่ะ มันคือค่าความรู้ ครับ การวิจัยของเขาที่เขาว่ารถมันต้องเซ็ตแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ถึงจะดี แล้วก็อย่างโยเขาเป็นทีมแข่งอยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่ง เขาก็จะ ที่สบายใจก็คือทุกอย่างพอตั้งเสร็จเนี่ยเราก็มีคอนเนอร์เวท สำคัญที่สุดคือเวลารถวิ่งมาแล้วคุณเบรกเนี่ยขอให้ล้อสองข้างน้ำหนักมันลงเท่ากันเนี่ยเราก็ ไม่ จะ งั้น คุมรถ มันบิด ได้อยู่ใช่ ไม่ ไม่ งั้ งั้ น น มัน มันจะสะบัดไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมแนะนำพี่เปลี่ยนเลยนะ อันนี้ที่ ครับ ทำฝากระโปรงพี่ใช่ไหมพี่ต้องดูรถผมเดี๋ยวผมให้พี่เปิด คันนี้มีเลสลอจิกด้วยอ่ะ เอาแน่นอนในพี่รถ เล แท็ ส ก ลอ อะ จิกมีกล้องด้วยอ่ะรถ มีกล้อง จริงจัง V-Box เลยนะเนี่ย V-Box ด้วย มีบล็อกจริงจังอ่ะจริงจังปล่อยเลยพี่
โอ้โห มันอะไรเนี่ย โอ้โห จะมีโชคฝากระโปรงนิดนึง แต่จริงๆอ่ะผมไม่อยากจะบอกว่าผมอะเป็นแฟนเพจของคุณอู๋อยู่แล้ว ขอบคุณครับ รถคันนี้แต่งอะไรเนี่ยผมนั่งเฝ้าติดตาม แต่ที่สำคัญเนี่ยผมไม่พอใจว่าเวลาที่ลูกสาวของแม็กซ์ โอริโดเขาลงโพสอะไรทำไมเห็นอู๋วินเทจไลค์ทุกทีเลย เอาเขาเป็นไอดอลผม อู๋ รถ วิน สี เท เดียว จ กัน AGT นี่จะไลค์ก่อนผมทุกทีเลยผมไม่เคยไลค์ทันเลย ผม อะ ก็แต่งตามเขา ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขามันดีสำหรับรถแบบ เห็นไหมผม ใช้ จำชื่อ ง่ายๆ คุณพ่อผมไม่จำชื่อคุณลูกนะ แต่ผมก็จำไม่ได้ เอออั อันเนี้ยมันจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าของพี่มันจะดีตรงที่เวลาเซอร์วิสอ่ะพี่ ครับ สามารถเปิดแล้วยกขึ้นไปอีกแก๊กหนึ่งได้ อ๋อเหรอไม่รู้เลย อันนี้คือสิ่งที่จะเสียไปกับการใส่โชคอัพแบบนี้ โอเค ข้างในก็จะคล้ายๆกันผมมี ID ดูสิครับมี นิดนึง เนี่ยเคนเอ็นเนี่ย มี ID นิดนึง ท่อ ID เนี่ยเห็นไหม มี ของผม มี เนี่ย จังหวะข้างใน เดิมสแตนดาร์ดเล ฮ้ ย ผม ครับ ก็เดิน ไม่มีอะไรเลย เฉยๆก็จะเหมือนกันคันนี้ก็อาจจะเห็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคำโชคของทอม ครับ ไทยแลนด์นะครับตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายทอมอย่างเป็นทางการแล้วสบายนะครับแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนเพื่อลดน้ำหนักคือตอนนั้นถ้าทำลดน้ำหนักที่คุยกันในช่อง เขาเรียกว่าโกง ไม่โกง บ้าน พี่ ผมเขาเรียกว่าโกง แบตไซส์เดิมอยู่ที่เดิมเดะมันแค่เบาลง8 กิโล ก็น้ำหนักไง ก็ รถเซอร์กิตมันคือน้ำหนัก ถู ปะ กถูก แต่รถแรลลี่มันก็คือการบาลานซ์น้ำหนักให้อยู่บนรถได้อย่างสมดุล ผมเพิ่งไปเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาด้วยนะ แต่เดี๋ยวลงไปเจาะข้างล่างดีกว่า โอเค ไป ได้ครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณพี่หนูนินมากพา ครับ ผมมาดูรถอีกแนวหนึ่งเลยนะครับก็ได้ขับแล้วแต่ว่าวันนี้เพิ่งได้ยินเรื่องละเอียดพี่พอใจในจุดนี้ของมันหรือยัง สำหรับผมเนี่ยผมพอใจมากพอใจตรงที่ไอ้ความฝันของเรามันเป็นจริง เราได้รถสูงรถแรลลี่แต่มันใช้บนถนนได้ แล้วมันก็ขับได้ดีอะครับมันก็คือกลายเป็นแบบตอบโจทย์เวลาผมคิดอะไรไม่ออกนะรถคันแรกที่ผมกระโดดขึ้นก็คือคันนี้เพราะว่า มันไม่จุกจิกด้วย ไม่จุกจิกสตาร์ทชึ่งติด แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ อันนี้พี่ยังท่อเดิมอยู่เลยนะ ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยมันไปแบบหมู่บ้านไหนไปไหนก็ไม่ได้รบกวนใคร เงียบ เลย สบายสตาร์ทออกจากบ้า สเตล นภรรยา สุดๆ ไม่รู้เรื่องเลย อุ้ย มีความสุขมาก แล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มไหมวันเนี้ยใช้มาได้ ไม่ ระ อยา ดับ ก ห เล นึ่ ย ง ครับ ตอนนี้ Happy ผมมีความรู้สึกคือรถเนี่ยอย่างคุณอู๋พูดใน EP ก่อนหน้านี้ว่ารถมันต้องทำมาถึงจุดที่ต้องหยุดแล้วต้องใช้ต้องเอนจอยกับมัน ผมเนี่ยฟังติดตามคุณอู๋มาโดยตลอด ผมก็ต้องบอกว่ามันเรียวอ่ะ มันจริงมันไม่ใช่แบบคนอะไรมันจะแต่งรถไปตลอดเวลาวะ ถูก มันจะ พี่ ไม่มีจุดสิ้นสุดเลยเหรอการแต่งรถเนี่ยไม่ใช่มันคือรถคันนี้มีเพอร์เพสมาแต่งมาได้ตามโจทย์แล้วคือมันคือเวลาที่ต้องใช้ คือถ้าแต่งแล้วไม่ได้ใช้ไม่รู้จะแต่งไปทำไมไง ถูก คือเราปรับจูนให้ได้ความต้องการของเรา ครับ แล้วเราพอตรงนี้เราไม่ได้จะไปแข่งใครว่าใครแรงม้าเยอะกว่ากัน ใช่ มันอยู่ที่มันทำให้เรารู้สึกยังไงเวลาเราขับรถ พอเล่นรถมาระยะหนึ่งเนี่ยรถมันบอกเราแหละบอกว่าคือเธอขับฉันแบบที่ฉันออกมาจากโรงงานได้ไหม อันนี้พอ มัน ละ อารมณ์นั้นน่ ประมาณนี้ ผมก็คิดอย่างนั้นแล้วก็ อ่า มันก็จะไม่จุกจิกมันก็จะไม่มีปัญหามันก็จะไม่เสีย ถูก แล้วมันก็จะใช้ได้แบบไปไหนก็ได้จริงๆอะครับ แบบที่เราต้องการ ใช่ เราสร้างมันมาเพื่อสิ่งนี้ ใช่ คือมันจะมีรถที่แบบเหมือนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับรถแนวเซอร์กิตแนวแทร็กมากกว่า ครับ คือเรียกว่า over modify ครับ ไปจนถึงจุดที่แบบไม่ใช้ไม่ได้แล้วอะ อืม คือจะใช้ทีแม่งต้องแบบอัญเชิญกันสุดขีดอะ ใช่แต่ว่า แล้วก็ไม่หนุกอะ แต่ว่า กลายเป็นไม่ได้ใช้ เรามาถึงจุดนี้ของชีวิตแล้วอะนะ เรารู้แล้วล่ะ เรา บินแดดันแดด ผ่านมาหมดแล้วจริงๆไอ้ของแบบนั้นก็ ครับ ก็เข้าใจนะครับน้องๆที่อาจจะยังไม่ได้ผ่านพี่พูดในฐานะคนที่ผ่านมาแล้วก็จะบอกได้ว่ามันถึงจุดที่เราแบบพอใจเราพอแล้วเรามีความสุขแล้ว ไม่ต้องการแรงกว่านี้ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้ว แล้วผมจะแนะนำคนที่ดูก็คือว่าถ้าไม่ได้อยู่คือของแต่ละคนจุดเนี้ยมันอยู่คนละที่กัน ถูกต้อง ไม่มีใครรู้เพราะรถของคุณเป็นคนใช้ ถูก คุณส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะทุกคนน่ะแต่งเลยจุดนี้ไปนิดนึง ครับ แล้วเราจะเห็นแล้วว่ะไอ้ที่ขับอยู่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันดีกว่านะเราก็ ถูก ถอยกลับมา แล้วเราก็จะรู้แล้วจุดของเราอยู่ตรงนี้ แต่ อ่า คืออย่างผมอย่างเงี้ยรถคันนี้ได้มายังเป็นล้อกระทะเป็นยางแบบบ้านๆมากเลยที่เขาให้ ติด มา กับครับคา ติดมากับครับคาร์ผมขับแบบนั้นอยู่ตั้ง 5-6 เดือน โหให้มันรู้รถเลย ผมอยากจะรู้แล้วผมก็รู้นะว่ายางมันไม่เกาะ แต่ว่าเราก็รู้ไงว่ายางไม่เกาะขนาดเนี้ยมันคุมรถได้ขนาดไหน เราก็แบบใช้ให้รู้จักรถ แล้วก็ค่อยคิดว่าเราอยากให้รถคันนี้มันตอบโจทย์อะไรกับเรา ก็คือการเสพรถ1คันเนี่ยมันไม่ใช่แบบ
แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันมีจังหวะในการเสพ ใช่ แต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เราก็อยากจะเสพรถแท้ๆก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราไปซื้อรถเก่า เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าโรงงานเขาออกแบบมายังไง ถูก ใช่ไหมครับแต่พอเราซื้อรถใหม่ปุ๊บเนี่ยผมก็อยากจะเสพว่าโรงงานเขาออกแบบมาแบบเนี้ย แล้วเราทำแล้วมันจะไปทางไหน ใช่ ต่างกันยังไงโอเค ครับ ได้เลยครับพี่หนูขอบคุณมากครับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ เหมือนเราใส่ยูนิฟอร์มกันนะ วันนี้ เห็นกูด้วยดิ เดี๋ยวดิเอาเหรอ วันนี้จะเป็นเต้นอูดูโอ First Drive นะ เป็นพี่เต้นเปิดซิง GR86 เป็น First Drive แล้วมีพี่หนูนินมาให้กำลังใจ พี่เบาๆรถเว้ย ค่อยๆขับสิครับพี่เต้น มันไม่เหมือน ทะนุ 10 ล้อที่พี่ ถนอมมันหน่อย เคยขับ สิ ปกติเฮีย พี่เต้นสนุกสนอมมันหน่อยได้ไหมครับ มึงตูดมึงก็ใหญ่เหมือนกันนะผมนั่งไปได้ไงเนี่ย ตูดใหญ่และหลวมจะตายหาที่พี่ฟิตเหรอ พอดี ทุย โอเคฮะนี่ อ่ะ ก็คือ First Drive ได้ขึ้นรถ เอาไปดิ ไปยัง ขับเป็น บ๊ายบายพี่หนูนินก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะไป ก็คืออันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ขับGR86 ของคุณอู๋ First Impression สอยเฟอร์รารี่ก่อน นี่ไงวะ ซ้ายขวาย ก อ๋อยก เดี๋ยวใจเย็นยกโอเค ไม่เคยขับมาก่อนเลยในชีวิต GR กลัวขับแล้วอยากได้ แล้วอยากได้ไหม ขับดีหุย เดี๋ยวนี้ออกของก่อนดิ โอเคโอเคไม่ต้องก็ได้ เฮ้ยนักเลงถอยรถหน่อยไหมนักเลง นักเลงมึงถอยรถหน่อยดินักเลง เก๊ก นักเลง จอดรถเกะกะหน้าดูเลยนะมึงอ่ะ จอดรถไกลๆนะมึงอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ายายแซวกันครับพี่น้องกันแซวกันครับ เราไม่ได้แค่ด่ากันเองสองคนนะครับ เราด่าคนอื่นด้วย ใครเผลอเราก็ซัดหมด โอเค อันนี้โลบาร์มากับรถใช่ไหมเพราะคันนี้เป็นคับ ใช่คันนี้เป็นขับค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คันนี้เป็นรถผู้ชายเป็นขับ เป็นคับ เป็นรถคับ อันนี้คลัตชเดิมหรือเปล่า เดิมแต่คันนี้มันก็จะเป็นขับค่ะมันก็จะเป็นคลาสแบบ อ๋อ สี่ น่ารู้สึกเหมือนกันว่าช่วงกัดมันสั้นนะ อันนี้ช่วงล่างก็เฟิร์มอยู่ เขาแต่งนี่ อ๋อช่วงล่างแต่ ช่วงล่างที่ดี โอ้ แล้วก็อันนี้ปรับให้เป็น street use ก็คือว่าจะนุ่มโชคปรับเซตติ้งที่นุ่มหน่อย นี่นุ่มหน่อยแล้ว นี่นุ่มแล้วนี่นุ่มเลยแต่คือถ้าเกิดตรงนี้มันนุ่มเกินไปอ่ะเวลาขับบนแบบทางด่วนอะไรเงี้ย อืม มันจะโยน เพราะว่ามันนุ่มเกิน รอ แต่ถ้าถนนเรียบๆมันจะคือถนนปกติที่ไม่ใช่แบบอุกกาบาตมากมันจะดีเยอะ ก็โอเคนะ ที่อยู่ใน impact Confirm ตายไปแถวตรงนี้ก่อนแล้วจะรู้ ว่ามันกระเด็น ว่ามันกระเด้งอาจจะลมยางด้วยเพราะนี่มันมาจากแทร็กเลยอ่ะ อ๋อ ลมยางแข็งเหรอ อันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเหรอ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ไม่ดังแล้ว ดังน้อย อ๋อ ดังน้อย คันนี้มีไอ้นี้ปะเนี่ย ทางด่วน มีอยู่ใต้ขวดน้ำยกขวดน้ำขึ้นมาก่อน แหมนึกว่าต้องจ่ายตังค่าทางด่วนแล้วตกใจเลย ก็ต้องจ่ายแหละ อ๋อให้พี่มาขับพี่ก็ต้องจ่าย ไม่มีตังค์เลยเนี่ย แล้ว ตังค์มีน้อย พี่เต้นนะครับเขาจะไม่ค่อยพกกระเป๋าตังค์นะครับ สแกน สแกนนี่เนี่ยแหละ ถึงเวลาบอกมือถือไม่มีสัญญาณ โอ้โหพี่ดีด อันนะ ลองกดดูหน่อย โอ้โห โอเคนะ ก็สนุกนะ เฮ้ย อะไรดังวะ ชิปไลท์ไง อ๋อ โอเค มันก็คมเลยนะ ความรู้สึกคือคมมาก ใช้ได้ เอาจริง แต่พี่รู้สึกมันดิ้นๆเหมือนกันนะโห ๆอันนี้อยู่โหมดหนึ่งก็ถึงบอกไงผมถึงต้องตั้งแข็งนิดนึงไงเวลาอยู่ล่างคือมันนิ่มแต่จริงๆมันคือมัน compliance มันเกาะอะ เออ มันจิกลงไปเลย คมดี โอ้ เกิดอาการคันนะ แต่นี่เสียดายนะน่าจะได้ลองแบบ back to back ระหว่าง rally กับ street track แรลลี่ก็จะเป็นอีกแนวหนึง เมื่อกี้ได้ลองขับไหม ไม่ได้ลองที่นี่เพราะว่าผมขับไปแล้วที่มิลาน อ๋อ รู้แล้วมันเป็นไง
แล้วมันนุ่มกว่าไหมหมายความว่ามันแบบมันมีการแบบให้ตัวเยอะกว่าไหมช่วงล่าง ให้ตัวเยอะกว่า แล้วคันนั้นนะไม่มีสเวย์บาร์ไม่มีนิโรบาร์มันก็จะบอดี้โรเยอะกว่า แต่มันอยู่เพราะโชว์เขาดีมากมันอยู่ อันนี้เครื่องทำอะไรเนี่ยทำอะไรบ้างปะทำเยอะ แมปที่พี่ขับอยู่เนี่ยคือแมปสแตนดาร์ด อ๋อ นี่สแตนดาร์ดคือประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยผมมีแมปซิ่งอีกอันหนึ่ง ทำไมเขาบอกว่ามันก็แรงแล้วนะพี่ว่าหมายความว่าบอก ทอร์ ว่าก มันดีทอร์กต้นมันดี เออ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมัน responsive มากอ่ะ คือความแรงไม่ใช่ประเด็นของ GR ประเด็นของ GR คือบาลานซ์ที่ดี ก็ใช่ก็แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่แรงอ่ะ ถูก เขาเรียกว่าอะไรเดียสมสัดสมส่วน มันสมดุลดีใช่ มันเป็นรถเน้นสมดุล แล้วถ้าพี่ซื้ออันเนี้ยมัน GR86 ปีก็คือล่าสุดถูกป่ะ มันมีก่อนหน้านี้เป็นอะไรนะ GT86 มันต่างกันเยอะไหมถ้าพี่แบบ เล็กกว่าอันนั้นเครื่อง 2,000 อันนี้เครื่อง 2,400 อันนี้เครื่อง อ๋อเหรอ คืออันนี้เนี่ยเครื่องมันจะเป็นแบบมันแก้ปัญหาที่ GT86 เนี่ยมันก็เครื่องเบาไปนิดนึงไงมันก็จะมีหย่อนนิดนึงอะไรเงี้ยอัน GT พอเป็น GR ปุ๊บมันจะอัพขึ้นมาเป็น 2,400 มันก็จะมีทอร์กมากขึ้น มันก็จะขับสนุกอ่ะคือทอร์กมันมาทุกย่านอ่ะ เพราะว่ามันเป็น2,000โอมันก็เพิ่มมันตั้ง400 cc นะ 20% อ่ะ โอเคเข้าใจละขับสนุกมาก ขับมานิดเดียวก็พอจะนึกออกแล้วว่ามันมีความเป็นแบบ rear wheel drive เครื่องอยู่หน้าบาลานซ์ดีคมใช้ได้ครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ลองเพราะว่าไม่เคยลองเลยแล้วก็รู้สึกโอเคเข้าใจแล้วล่ะว่ามันเป็นรถขับสูงจริงๆพูดถึงมันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะวันนั้นพี่เห็นใน YouTube มันมีแบบ มันบอกว่า มันเรียก Pro Man Porsche แบบเหมือนแบบเป็น Baby GT3 แบบเหมือนแบบทุกอย่างย่อลงมา performance ราคาอะไรทุกอย่างก็พอจะเข้าใจได้นะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบคมๆอยู่อะที่รถปกติมันอาจจะไม่มีครับประมาณนี้แหละครับสุดยอดมากขอบคุณครับคุณหนูที่ให้ลองขับวันนี้ เบาอ่ะคันนี้ ใช่มันมีความรู้สึกเบาถูก มันไม่ใช่แค่รู้สึกนี่มันเบาจริงๆผมลดน้ำหนักแบบสุดขีดกันเนี้ยวิทยุไม่มีมีความรู้สึกเบาๆอยู่คลัตช์ก็เบา ครับโตโยต้าพี่ข้อดีคือคลัตช์เบานี่แหละขับสบายด้วยโอเคขอบคุณครับไป เป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Sing